สบายดีพี่น้องสวัสดีทุกท่านครับผมมาพบกับเกี่ยวจอยกินจุชาแนลอีกคือเขาคือเดิมเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเมื่อทุกหมดทุกบอลก็จะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั่วโลกที่ตามรับชมแกวอยู่ณขณะนี้น้องๆมีแก้วกับมีแนวอยู่ในกินมาฝากที่ตอนน้องที่เก่าพี่น้องไม่ได้เป็นก่อยขมก่อยแห้งพี่น้องจัดอีกคือเก่าน้องๆเป็นเมนูประจำช่องเลยก็ว่าได้น้องๆนะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันกินดูแท้น้องก็เป็นของหมักน้องจากซีว่าไหนเนาะ ของมันก็ต้องขอโทษขออภัยผู้ที่บรับประทานอยู่นะครับนะวันนี้เนี่ยก้อยขมเนื้อก้อยแห้งนะครับแล้วก็มีใบบัวบกผักโหระพามีสะระแหน่มีแตงมีผักกาดเป็นผักเครื่องเคียงเป็นผักแกมอีกคือเก่าเราพี่น้องคือน้ำลายน้องพี่น้องมาบอกอะไรย่างพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้แก้วในเฮ็ดคลิปใหม่ๆพี่น้องในเบื้องในช่วงต่อไปเนาะก็จะเป็นผู้ติดตามคนเก่าแล้วก็คนใหม่เนาะที่ตามแก้วอยู่ณขณะนี้เราเป็นเนาะมันก็มาบอกอะไรย่างมาเสิร์ฟแก้วมาสิ่งที่ขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวครับก้อยขมเนาะก้อยแบบแห้งสูตรแห้งเลยนะครับอืมแก้วซื้อเพิ่นมาครับบ่ได้เฮ็ดเองแก้วซื้อเพิ่นมาซื้อร้านประจำ ผมอำลำแตงกรอบสดกรอบนะครับ
อากาศข้างนอกก็สิเป็นเย็นจังหน่อยครับเป็นน้อยทางบ้านครับแฮปปี้นิวเยียร์ครับแฮปปี้นิวเยียร์หลายมื้อแล้วแต่ว่ามาแฮปปี้นิวเยียร์มื้อนี้ครับประมาณสุขสันต์วันคริสต์มาสของเพลงแต่งกอบครับเดี๋ยว
หยอดนะครับทำไม่ออกเลยเริ่มรูดมากโอ้หยอดครับแซ่บแกงกรอบดีครับเที่ยงไหมครับบนเรือแซ่บครับพี่น้องก้อยขมก้อยแห้งเนาะพี่น้องกินกับผักสดๆพี่น้องแซ่บคักเนาะเอ้าข้าวเหนียวคุยแซ่บสุดๆเลยครับ
การจังไรก็ฝากพี่น้องไว้เนาะมากดไลค์กดใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะพาคลิปใหม่เป็นกำลังใจแก้วในคลิปใหม่ๆพี่น้องในเพื่อชมกันต่อไปเนาะเอาเดี๋ยวคลิปโซกโปรกไม่มาบนแก้วจ่าผมสุบัติจังไรต้องขอโทษขอไปพี่น้องหลายสวัสดีสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ